วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคย1 ทุ่ม 30 นาทีกลับมาพบปะอะไรมงคลมาเช่นเคยเหมือนกันละช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้หน่อยนะช่วยเช็คสัญญาณภาพเหมือนกันละโอเคอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานด้วยเนาะวันนี้กลับมาพบกันเข้าถามระหว่างคนที่บรรลุธรรมกับกิริยาขันธ์ต่างกันอย่างไรครับคนที่บรรลุธรรมกับกิริยาขันธ์จะถามว่าถ้าคนบรรลุธรรมแล้วจะดูยังไงเห็นนะถ้าคนที่บรรลุธรรมแล้วเราจะดูยังไงใช่ไหมประมาณนี้นะกิริยาครับเราจะรู้ได้ยังไงถ้าเราดูคนเนี่ย ก็คือคนนั่นแหละคือกิริยาของคนก็คือคนนี่แหละนะแต่พระอริยะเจ้าเนี่ยกิริยาของท่านเนี่ยจะไม่วนติดอยู่ในกามนะไม่วนไปติดอยู่ในกามนะมีความรับผิดชอบมีความเสียสละแล้วก็มีปัญญาที่จะเกื้อกูลประโยชน์สิ่งนี้นะถ้าเกิดว่าพูดไม่เกิดประโยชน์พูดกระทบกระเทียบพูดสอดเสียดอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ลักษณะของกิริยาของคนมีธรรมนะคนมีธรรมเนี่ยคนที่ถึงพร้อมในธรรมเนี่ยไม่ได้ไปวกวนเกี่ยวข้องติดพันอยู่ในกามนะแล้วก็มีความรับผิดชอบมีความเสียสละแล้วก็มีปัญญาคือกิริยานะกิริยามีความเสียสละนะเราจะรู้ได้จากกรรมจากการกระทำของท่านนะมีความเสียสละนะท่านจะทำในสิ่งที่จะเกื้อกูลประโยชน์นะถ้าพอทำได้ก็จะทำเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนอื่นพอทำได้นี่คือกิริยาหรือว่ากรรมของท่านนะพอเข้าใจไหมน่าจะพอเข้าใจอยู่เนาะขอความเมตตาพระอาจารย์ครับอวิชชาความไม่รู้คือไม่รู้อะไรครับขอขยายความให้กระจ่างหน่อยครับอวิชชาคือความไม่รู้ทำให้หลงติดอยู่ตัวเนี้ยอวิชชาคือไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้ตัวนะไม่รู้สึกตัวเลยไม่มีจิตสำนึกเมื่อเราไม่รู้สึกตัวเราก็จะหลงไปในการเกิดใช่ไหมเหมือนเรามาเกิดนั่นแหละมาเกิดแบบไม่รู้ว่าเรามาเกิดได้ยังไงเนี่ยคือเรามาเกิดแบบไม่รู้พอไม่รู้เนี่ยถ้าจะเปรียบเหมือนไข่ไม่รู้พอเกิดออกมาปุ๊บก็เป็นเราแล้วออกจากความไม่รู้มาก็เราก็คือหลงแล้วทีนี้เราก็หลงเขาตั้งชื่อว่านายนั้นนางนี้เอาชื่อนี่ก็เราก็ไปแสวงหาความมั่นคงแล้วก็แต่งงานนี่ก็เป็นของเราไปอีกชั้นหนึ่งพระอาจารย์ครับผมขออุบายในการไว้วางใจหน่อยครับเมื่อตอนประมาณอายุ20ผมเคยบวชและได้ทำอาบัติสังฆาทิเศษไม่ได้แก้ไขจิตครับตอนนี้สึกออกมาแล้วเมื่อภาวนาใจมันไม่ลงครับมีการปรุงแต่งแบบนี้อยู่ตลอดเวลาขอพระอาจารย์ช่วยแนะนำวิธีการให้อุบายการแก้ไขด้วยครับถ้าเราสังเกตเนี่ยโลก
ภายนอกกับโลกภายในมันทำงานอยู่เห็นไหมโลกภายนอกนะที่เราใช้ชีวิตอยู่กับโลกภายในที่มันยังวนเวียนติดอยู่นะเพราะกรรมเห็นไหมวนเวียนติดอยู่เพราะกรรมเห็นไหมท่านว่ากรรมโดยเฉพาะกรรมที่เป็นความผิดนะมันก็จะเด่นชัดมันจะจำได้แม่นกรรมประเภทนี้นะพอเรากรรมแล้วมันก็ติดใจอยู่ไหมหรือว่ากรรมฝ่ายอกุศลหรือว่าเราไปทำผิดกติกานั่นเองนะแต่ภพนี้มันติดใจเราอยู่คือฝังติดอยู่ในใจเรานะวิธีการที่เราจะพ้นจากอาบัติที่เราว่าเนี่ยสังฆาทิเศษเนาะแล้วก็ขอขมากรรมนั่นแหละนะเข้าหาอาจารย์พระอาจารย์ที่เราลงใจนะขอขมากรรมนะกรรมที่เราได้ล่วงเกินในคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการด้วยความหลงนะสิ่งที่ใจเรามันยอมรับด้วยจิตสำนึกนะภพมันจะเบาบางลงภายในภพที่ภายในใจมันจะเบาบางลงมันจะไม่ลึกลับซับซ้อนมันจะไม่วกวนนะมันจะถูกกำจัดออกนะเมื่อเราเปิดออกนะมันก็จะไม่คาใจเมื่อไหร่ที่ใจเราไม่มีเรื่องกังวลใจมันก็จะปฏิบัติทำได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องกังวลมีเรื่องติดอยู่เนี่ยมันปฏิบัติไม่ไปสิ่งที่เราควรเห็นเราก็จะไม่เห็นเราจะมองข้ามไปเพราะมันมีบางอย่างที่บังมันอยู่เรียกว่าความมืดบังมันอยู่นะสิ่งเนี้ยขอโอกาสเจ้าค่ะ เมื่อจิตสงบรู้อยู่กับตัวรู้ แต่มีอีกตัวดูตัวรู้อยู่เจ้าค่ะ ตัวที่เราดูตัวรู้อยู่มันไม่มีสภาพมันไม่มีตัวตนอธิบายไม่ได้ ตัวที่ดูตัวรู้อยู่นี้คือตัวที่เราต้องปฏิบัติใช่ไหมเจ้าค่ะถ้าตัวนี้เราไม่ได้ปฏิบัติแล้วนะเราแค่ชำเลืองดูเราแค่ประคองเราแค่รู้เฉยๆถ้าถึงตรงนี้แล้วมันจะเป็นของมันเองแล้วนะผู้รู้เกิดมาเฝ้าสังเกตตัวที่รู้ทำไมคนพูดอย่างเงี้ยงงใช่ไหมอย่างเช่นนะอยูดีมันสวดมนต์ขึ้นมาเองอย่างเงี้ยอยูดีมันพุทโธเองอย่างเงี้ยเอ้าเมื่อก่อนเราเป็นคนพามันพุทโธอยู่ดีมันก็พุทโธของมันเองนี่คือผู้รู้เกิดขึ้นใช่ไหมกำลังสติเกิดขึ้นแล้วก็เห็นเอ้าความคิดมันทำงานเองหรอกเหรออ๋อนี่ความทรงจำทีนี้ไอ้ความทรงจำที่จำได้ว่าคือความคิดก็มันก็มีตัวหนึ่งที่ไปรู้ซ้อนมันอีกคือตัวเฝ้าสังเกตดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งอีกถ้าเกิดเราเห็นการเฝ้าสังเกตอยู่ออกเป็น3 มิตินะคืออาการกิริยาแล้วก็ตัวที่บังคับบัญชาการใช่ไหมแล้วก็ตัวที่ดูอยู่เราจะเห็นเลยว่ามันทำงานเองเราไม่ได้ทำแล้วทีนี้มันจะทำงานเองเราแค่เราจะเห็นเองเลยว่างั้นเถอะสิ่งเนี้ยมันจะเป็นเองเลยความรู้ประเภทเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเองเลยไม่ได้บังคับเป็นเองขอโอกาสครับโสดาปฏิบัติมรรคกสิขออภัยครับโสดาปฏิบัติมรรคโทษนะครับอาจารย์โสดาปฏิมรรคกสิทาคามีมรรคอนิคาคามีมรรคและอรหันตมรรคดำเนินไปพร้อมกันได้ไหมครับอย่างเช่นอนาคามีมรรคที่ดำเนินออกมาจากกามสามารถทำลายอัตตามานะทิฏฐิให้เบาบางลงไปได้ใช่ไหมครับเราถามตามตำรามันก็จะเป็นตำราจะทำให้เราเห็นเป็นรูปแบบนะเราตอบแบบประสบการณ์เนาะหลายคนก็จะไม่เข้าใจในชื่ออย่างเงี้ยเขาว่าเป็นพระอริยะเจ้าเนี่ยมันคืออะไรนะพระอริยะเจ้านี่คือนะความทุกข์มันเบาบางลงนะจากปุถุชนที่อารมณ์ขึ้นลงแล้วแต่อารมณ์อย่างเงี้ยโอ้เดี๋ยวคิดจะทำดีก็อยากจะทำเวลาคิดชั่วก็อยากจะทำชั่วได้เหมือนกันอารมณ์มันไม่แน่นอนเนี่ยความเป็นปุถุชนเนี่ยทีนี้พอเรารู้สึกตัวขึ้นมาว่าเอ้ยนี่เราไม่รู้สึกตัวนี่เราทำกรรม
ที่ทำให้ตัวเองเป็นโทษทำให้คนอื่นเป็นโทษเนี่ยความรู้สึกตัวเนี่ย เรียกว่าจิตสำนึกนะจิตสำนึกของความเป็นคนเคยได้ยินไหมเคยเห็นคนที่ไม่มีจิตสำนึกของความเป็นคนไหมล่ะเขาก็เบียดเบียนคนอื่นได้อย่างเงี้ยคือปุถุชนแต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะเบียดเบียนตั้งแต่แรกใช่ไหมแต่มันเป็นอารมณ์ของความมืดอารมณ์ของความโกรธอารมณ์ของความหลงอารมณ์ของความเข้าใจผิดแทรกไปในขณะนั้นเขาก็ทิ้งความเป็นมนุษยธรรมที่จะมองเห็นคนไม่มีจิตสำนึกของความเป็นคนสามารถฆ่าฟันได้เห็นไหมทีนี้ ความเป็นพระอริยะคือเห็นโทษเห็นว่าเอ้ยนี่เราแบบนี่เรามีกรรมที่เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอยู่จิตสำนึกตัวนี้เกิดขึ้นเรียกว่าความกตัญญูก็จะตามมาจะเห็นคุณค่าของสิทธิเกื้อกูลชีวิตตัวเองเห็นคุณของบิดามารดาจะมีความอดทนมีความรับผิดชอบมีความเสียสละเนี่ยเราจะเสียเปรียบได้นะทีนี้ใจเราจะไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าไม่สงสัยในพระสัทธรรมนะไม่สงสัยในพระอริยเจ้าทั้งหลายพอเรามีกำลังปัญญาเพียงนิดยังพอรู้พอเห็นได้เราจะเห็นตัวเนี้ยเราจะไม่สงสัยเลยว่าพระพุทธเจ้ามีหรือไม่มีเราจะไม่สงสัยเลยว่าพระธรรมจริงหรือไม่จริงจะไม่สงสัยเลยว่าพระอริยเจ้านี่มีหรือไม่มีไม่ถามเลยนะจะประจักษ์ขึ้นมานะตรงเนี้ยนะอันนี้คือเบื้องต้นนะเบื้องต้นท่านจะเห็นโทษของความคิดเรียกว่าสักกายทิฏฐิที่เราเคยคาดคะเนไปเองบางทีเราเข้าใจผิดเริ่มไม่เชื่อความคิดตัวเองแล้วนะเห็นโทษของการคุกคีนะเห็นโทษคือคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องนะท่านเหล่านี้จะเห็นโทษคุยกับตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลยนะตกลงกับตัวเองไม่ได้คุยกับตัวเองก็งงเองนะถ้ามีแฟนก็ทะเลาะกับแฟนก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะถ้าอยู่ในบ้านกับพ่อแม่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีกเนี่ยจะเห็นโทษของการเกี่ยวข้องนะการเกี่ยวข้องอยู่ที่คนเราเนี่ยต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเชื่อเห็นความสำคัญยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิท่านเหล่านี้ก็เลยไม่เชื่อทิฏฐิแล้วก็ไม่อยากยุ่งกับคนที่มีทิฏฐิเนี่ยคือท่านเริ่มออกแล้วเรียกว่าพระโสดาบันพระโสดาบันเนี่ยคือความทุกข์ที่ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นเนี่ยจะเบาบางลงไม่อยากจะไปยุ่งกับใครละนะถ้ามีครอบครัวถ้าแต่งงานอยู่ก็แค่รับผิดชอบเฉยๆนะแต่ถ้าออกได้นี่ออกแล้วนะถ้าออกจากบ้านแล้วนี่ออกบวชไปแล้วทีนี้คนที่ออกบวชได้แล้วว่าพระสกิทาคามีนะคือใจที่สันโดษแล้วนะใจที่สันโดษแล้วคือไม่หวั่นไหวมีความตั้งมั่นอยู่ไม่หวั่นไหวเลยนะยินดีในความสันโดษนะพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีตั้งมั่นอยู่ไม่หวั่นไหวนะพอเห็นโทษของความโลภความโกรธความหลงอยู่ในสังคมไม่ได้แล้วก็ต้องออกนะพอออกมาแล้วเนี่ยก็มาเรียกว่าสร้างเรือนของใจนั่นแหละเนาะมีเรือนของใจสร้างเรือนของใจปฏิบัติจนเกิดความถึงฐานหรือว่ามีสติสมาธิปัญญาระดับหนึ่งจะเกื้อกูลจิตใจให้เกิดความตั้งมั่นอยู่ในระดับนี้พระอนาคามีอย่างเงี้ยก็จะมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่นะพระอนาคามียังเห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่เพราะว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่ก็ยังมีตัวตนอยู่นะแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์นี่คือไม่มีตัวตนแล้วไม่มีความเห็นอกเห็นใจใครแล้วเพราะว่าใจตัวเองก็ไม่มีนะในเมื่อเราไม่มีแล้วสรรพสัตว์จะมีมาจากที่ไหนคือมันไม่มีคำว่าเป็นพระอรหันต์เนี่ยคือความดับเชื้อภายในโลกที่เราเคยเข้าใจว่าอยู่ในเรามีเนี่ยโลกข้างนอกกับโลกข้างในเนี่ยที่เราเคยมองเห็นว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็รับข้างนอกก็ได้เราก็จะไปหลบอยู่แต่ข้างในใช่ไหมเราก็จะไปเอาแต่ข้างในเป็นที่ตั้งคนก็เลยเอาแต่ข้างในทีนี้แต่พอปฏิบัติธรรมไปไอ้ข้างในมันหายไปมันหมดไปมันดับมันหายไปเอาข้างในมันไม่มีนี่เมื่อข้างในไม่มีมันก็หมดปัญหาแล้วทีนี้เห็นไหม
หมดปัญหาพ้นจากภพพ้นจากภพก็คือพ้นจากทุกข์นั่นเอง เมื่อไม่มีใจแล้วก็คือพ้นจากทุกข์เบิร์ดเนี่ยหมดทุกข์คือไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดกันนั่นน่ะนะพูดจะพูดยังไงก็พูดไม่ถูกตรงนี้นะความพ้นไปเนี่ยรู้แต่ว่ามันไม่ทุกข์รู้แต่ว่ามันพอแหละรู้แค่นั้นเขาว่าเป็นพระอรหันต์นะความเป็นพระอรหันต์นะยกขึ้นมานะน่าจะพอจะเกิดประโยชน์อยู่บ้างเนาะยกขึ้นมาก ราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ จะทำอย่างไรให้ลดทิฏฐิลงได้ทั้งที่ในใจให้อภัยแล้ว แต่พอเจอหน้ากันก็ยังไม่กล้าพูดคุยหรือขอโทษคะมันเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไปเหมือนเราอกหักครั้งแรกไม่ใช่ว่ามันจะเข็ดตั้งแต่แรกใช่ไหมมันต้องเรียนรู้ไปมันจะเบาบางลงไปเรื่อยๆนะให้อภัยบ่อยๆทำบ่อยๆจนเป็นเรื่องปกตินะกราบเรียนถามพระอาจารย์ครับทานศีลภาวนาบุญไหนที่เราสามารถอุทิศแก่ผู้ตายได้ครับได้ทั้งหมดนั่นแหละนะเราทำได้ทำนั่นแหละนะทำได้ที่ใจเรานั่นแหละมันจะปรับสมดุลของใจเราการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นการปรับสมดุลของใจเราเองนี่แหละนะให้เกิดความเสมอภาคให้เกิดความเท่าเทียมกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคำถามเรียงความนะครับอาจารย์กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะหนูเห็นกระบวนการจิตปรุงแต่งที่ผุดขึ้นมาเมื่อสัมผัสโลกจนเกิดอารมณ์ต่างๆแต่จิตดูเฉยๆไม่ได้หวั่นไหวตามอารมณ์เห็นการทำงานของเขาเช่นนี้แต่หนูสังเกตว่าหนูจะคิดพิจารณาเองมันคิดไม่ออกนิสัยเก่าที่ชอบคิดอคติมันหายไปแทบไม่เหลือแต่ถ้าทำกิจการงานที่ต้องใช้ความคิดมันก็พูดออกมาได้หนูอธิบายไม่ค่อยถูกเจ้าค่ะและจิตเขาก็ดูลมเองเป็นระยะไม่เสถียรหนูควรแค่รู้เบาๆตามที่เขาแสดงแต่ไม่ต้องไปดึงลมขึ้นมาใช่ไหมคะแรกๆเราเป็นผู้ฝึกเขาแต่ตอนนี้หนูเห็นเขาเป็นที่ผู้ฝึกเราแทนบางทีเราก็เหมือนไม่มีอะไรจะถามควรแค่รู้เบาๆตามที่เขาแสดงแทนที่จะเหมือนหรือไม่มีอะไรถามแต่ก็กลัวหลงเพราะตั้งแต่ปฏิบัติมาหลงสลับรู้ตลอดสายเลยเจ้าค่ะและสิ่งที่หนูได้เรียนรู้ทั้งหมดคือสิ่งที่ตรงทางหรือไม่ตรงทางเจ้าค่ะถูกต้องแล้วเข้าใจถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้วเป็นอย่างนั้นเลยมันจะเป็นเองของมันนะแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยอมรับแล้วก็ไม่ตัดสินไม่ให้ชื่อไม่ออกความเห็นรู้เฉยๆไปอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้วนะขอโอกาสครับพระอาจารย์ผมดูลมแล้วเกิดเสียงดับในหูตลอดมันเป็นอะไรครับเป็นสภาวะเป็นอาการนะเดี๋ยวมันก็ฟื้นกลับคืนมานะถ้าอยากเป็นปกติแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถเนาะถ้ามันดับหายไปเลยเนี่ยมันเรียนรู้ไม่ได้นะเราต้องอยู่ระหว่างกลางระหว่างทำทั้งสองฝั่งนะเปลี่ยนอิริยาบถนะบางคนนั่งแล้วตัวลอยอย่างเงี้ยบางคนนั่งแล้วมันดับมันหายไปเนี่ยเปลี่ยนอิริยาบถให้มาเดินนะปรับให้มันเป็นปกติให้มันรู้สึกตัวนั่นเองความรู้สึกตัวนี่แหละนะหลายคนมองข้ามความรู้สึกตัวความเชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันเนี่ยทุกๆขณะเนี่ยนี่แหละความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวนี่แหละมันจะทำลายภพข้างในมันจะค่อยๆหมดไปเพราะเรารู้สึกตัวบ่อยๆข้างในมันจะถูกตัดไปเรื่อยๆถูกตัดไปเรื่อยๆนะเมื่อเรามีสติเราจะรู้สึกพอกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตใช่หรือไม่
เมื่อเราเห็นความจริงนั่นแหละเมื่อเราเห็นความจริงนั่นแหละนะเรียกว่ามีปัญญาสติสมาธิปัญญารวมกันนั่นแหละนะแล้วก็เบาบางลงไม่อยากได้แล้วมันพอนั่นแหละความพอมันจะเกิดขึ้นขอโอกาสเจ้าค่ะ โยมมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมในตอนนั้นโยมนั่งสมาธินานพอสมควรพอจิตรวมลงโยมเห็นว่าโยมมีสองคนคนหนึ่งนั่งสมาธิอีกคนหนึ่งออกมายืนเห็นตรงตัวเองนั่งสมาธิสักพักเห็นแสงเหมือนแสงของดวงดาวออกมาจากลิ้นปี่สักพักหนึ่งคนที่ยืนอยู่ข้างนอกบอกว่าแสงแบบนี้เหมือนแสงที่กระสือเท่านั้นแหละคนที่อยู่ข้างก็กลับเข้าไปในสมาธิรู้สึกตัวขึ้นมาตกใจรีบลืมตาขึ้นมาสภาวะอย่างนี้คืออะไรเจ้าคะพอหลังจากนั้นการนั่งสมาธิของโยมก็จะเห็นตัวเองอีกคนมาเห็นกายนั่งสมาธิแบบนี้บ่อยๆเจ้าค่ะเป็นสังขารมันไม่อยากให้เราทำนะมันคอยหลอกเราเป็นมายาของจิตนะเป็นมายาของจิตนะให้เดินจงกรมนะเดินจงกรมรู้สึกตัวขึ้นมาถ้าทำแล้วมันผิดปกติไปให้เราเปลี่ยนอิริยาบถเนาะยังไม่มีคำถามครับอาจารย์เมื่อกี้ที่เขาถามเรื่องอวิชชาเพราะว่าเรื่องนี้มันยาวอวิชชาเรื่องนี้มันครอบหมดเลยทั้งโลกเนี่ยเกิดขึ้นจากอวิชชาสมมุติขึ้นมาเป็นไข่ก็ได้นะเมื่อฟักตัวออกมาก็กลายเป็นหนึ่งจากหนึ่งก็กลายเป็นสองจากสองก็กลายเป็นสามทีนี้กลายเป็นสี่ทีนี้เต็มไปหมดเลยนะอวิชชาคือความไม่รู้นะหรือเรียกว่าความหลงทำให้เราติดอยู่ในภพเรามาเกิดเพราะความไม่รู้นี่แหละนะหลงติดอยู่ในภพของใครของมันนะมนุษย์ชั้นดีมนุษย์ชั้นกลางมนุษย์ชั้นด้อยบางคนเกิดในสลัมพ่อแม่ติดยาเสพติดบางคนเกิดบนคฤหาสน์หลังใหญ่โตใช่ไหมภพของสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานชั้นดีเห็นคนก็เอ็นดูเอาอาหารให้กินสัตว์เดรัจฉานชั้นกลางสัตว์เดรัจฉานชั้นด้อยเห็นก็โดนล่าเห็นไหมโดนฆ่าโดนทำร้ายโดนทารุณเห็นไหมเปรตภพแห่งความหิวกระหายเห็นไหมอสุรกายภพของคนที่ร่างกายไม่ปกติสมบูรณ์พิกลพิการนรกภพของความทุกข์ของความมืดนะคือหาทางออกจากทุกข์ไม่มีทางออกจากทุกข์นั้นได้คนที่ทุกข์ขนาดที่ไม่รู้จักทางออกจากทุกข์ก็มีอะไรว่ามืดแปดด้านทุกข์โดนลุมด้วยเพลิงแห่งความทุกข์นรกสวรรค์ภพแห่งความเป็นเลิศทางอารมณ์ตรงนี้เลยว่ากามภพคนที่ติดอยู่ในภพเนี่ยทั้งเทวดามนุษย์สัตว์เดรัจฉานเนี่ยอสุรกายเปรตเนี่ยเรียกว่ากามภพคือติดข้องอยู่ในกามแสวงหาอย่างเดียวเลยคือกามขอให้ได้กามแสวงหาวกวนขอให้ได้รับความสุขแสวงหาอาหารเครื่องนุ่งห่มแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเรียกว่ากามภพแต่ว่าภพที่ละเอียดยิ่งกว่ากามก็ภพของคนที่มีสมาธิมีกำลังของสมาธิมีความเบามีความพ้นจากอำนาจของกามคือกามแต่เอื้อมไม่ถึงละเบาพรหมรูปประพรหมพรหมที่ไม่มีรูปแล้วก็ความหมดตัวตนเลยว่าพระอรหันต์ความหมดตัวตนคือหมดภพคือดับสนิทไม่มีเชื้อแห่งภพอื่นอีกเมื่อไหร่ที่อวิชชายังเป็นเจ้านายเราอยู่อย่างเงี้ยเราก็อยู่ด้วยความมืดนั่นแหละความกังวลความหวาดกลัวความหวาดระแวงความหดหู่ความเสื่องซึมความลังเลสงสัยความวางใจลงไม่ได้บีบคั้นอยู่ด้วยอำนาจของตัณหา
ทำให้เราหลงไปในโลกในวัฏจักรที่น่าสงสารจะทำให้เราวกวนอยู่อย่างนั้นตลอดหาทางออกไม่ได้จนกว่าเราจะมายกใจตนมาฝึกใจตนเองให้พ้นจากความบีบคั้นของกามนะพ้นฝึกใจนะให้ตั้งมั่นไม่ให้ถูกหลอกด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสให้เกิดความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นนะไม่หวั่นไหวไม่วอกแวกเราก็จะเห็นว่าโอ้กามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยมันหลอกให้เราหลงเพลินไปนะเราเคยเปรียบเทียบเรื่องนี้ตอนที่เราอยู่ที่ถ้ำต้นสะพุงนะอยู่ที่ถ้ำนมผานะเราภาวนาไปเจอเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะเด็กผู้ชายเห็นเด็กผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงก็ยิ้มให้นะมีลักยิ้มเด็กผู้ชายเห็นก็เดินตามไปหวังว่าจะได้รับความสุขก็เดินตามไปเด็กผู้หญิงก็ค่อยๆเหมือนจะถึงแล้วก็ไม่ถึงสักทีเข้าไปในป่ารกก็รกทีก็ไปถึงถ้ำก็เข้าไปในถ้ำเด็กผู้ชายก็ตามไปสุดท้ายมืดสนิทเลยมองไปข้างหน้าก็ไม่เห็นอะไรมองไปข้างหลังมองไปก็ไม่เห็นอะไรเลยรู้สึกตัวเฮ้ยนี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ยความมืดคุมแล้วนะทำอะไรไม่ได้เลยนะความกลัวนะจิตใจนี่กังวลมากกลัวว่าจะมีบางอย่างมาประทุษร้ายอย่างเงี้ยกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงไปไหนก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็กลัวจะชนนั่นหรือจะตกไปในบ่อน้ำไปไม่ถูกหยุดเมื่อหยุดแล้วก็หลับตาลงบทสรรเสริญพุทธคุณก็ปรากฏขึ้นคือความรู้สึกตัวนี่แหละอันนี้คือเมื่อไรที่เราจะพ้นจากความหลงนั้นได้นะคือความรู้สึกตัวเนี่ยนะความรู้สึกตัวนี่แหละเราต้องเรียกว่าจิตสำนึกเนาะเรียกว่าจิตสำนึกของความรู้สึกตัวจะเกิดขึ้นได้กับคนที่มีสตินะถ้าเรามีสติตั้งแต่แรกมันไม่ได้พาตัวเองไปอยู่ในที่ถ้ำความมืดขนาดนั้นหรอกมันต้องรู้สึกตัวก่อนนะมีคำถามมาบ้างไหม ยังครับอาจารย์ กี่โมงแล้ว 19:59ครับ 2 ทุ่มเพิ่งไปครึ่งชั่วโมงเนาะ ครับอาจารย์ สักคำถามก็ได้นะครับถามก็ได้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องโยมถามเรื่องโสดาบันกับอรหันต์อะไรเนี่ยครับอาจารย์แล้วสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมใหม่ๆเนี่ยก็ยังเพิ่งปฏิบัติธรรมแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากเป็นโสดาบันอยากเป็นอรหันต์มันเหมือนการบีบคั้นตัวเองให้กับการปฏิบัติธรรมไม่มีสภาวะหรือเปล่าครับอาจารย์ใช่นั่นคือความหลงอย่างหนึ่ง แล้วเราจะทำยังไงดีกับให้ปรับทัศนคติให้เขาเข้าใจว่าการเข้ามาปฏิบัติธรรมในช่วงแรกก็คือเหมือนเราเรียนป .1 เราก็ต้องเรียนสอบไปตามขั้นเพื่อที่จะสอบขึ้นป .2 แต่ไม่ใช่ว่าเรามาป .1 เราอยากจะสอบไปป .6 เลยอย่างเงี้ยครับอาจารย์จริงๆแล้วมันต้องเกิดขึ้นจากกรรมทั้งหมดบางคนมีภูมิของธรรมอยู่กับตัวเองอยู่แต่ตัวเองไม่รู้ตัวบางคนเนี่ยมีความเสียสละมีความรับผิดชอบอยู่ในนั้นแต่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีแล้วก็มันไม่เสถียรคืออารมณ์มันยังแทรกได้อยู่ทีนี้การฝึกเนี่ยเราไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะไปเป็นพระโสดาบันเราฝึกเพื่อที่จะให้ความทุกข์ในใจเราเนี่ยมันเบาบางลงเพราะฉะนั้นคนที่จะปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วนะคือคนที่รู้จักทุกข์เท่านั้นนะคนที่รู้จักทุกข์ถึงจะปฏิบัติธรรมถ้าไม่ทุกข์ไม่ปฏิบัติหรอกเชื่อเรานะถ้าเขาไม่รู้จักทุกข์เนี่ยเราไปนั่งภาวนาเผื่อได้หวย
เผื่อได้ตาทิพย์หูทิพย์เขาจะไปอย่างนั้น แต่ถ้าคนทุกข์เนี่ยไม่ได้สนใจชื่อของการปฏิบัติรู้แต่ว่าทำยังไงให้ทุกข์ของเราเนี่ยมันพ้นไปนะไม่อยากจะเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วเบื่อมากแล้วนะความทุกข์ที่วกวนอยู่ในวัฏจักรที่น่าสงสารเนี่ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเขาไม่ได้สนใจชื่อซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นสัมมาสังกัปปะคือเป็นจุดมุ่งหมายในการปฏิบัติเป็นว่าสัมมาสังกัปปะคือจุดมุ่งหมายชอบนั่นเองเป้าหมายชอบดำริชอบนั่นเองคือมีความคิดที่ปฏิบัติเพื่อที่จะพ้นจากทุกข์ไม่ได้ว่าปฏิบัติเพื่อที่จะไปเป็นนั่นเป็นนี่ไม่ได้ปฏิบัติไปเป็นพระอริยะหรอกนะแต่ท่านเขียนไว้นะเป็นชื่อเฉยๆเห็นไหมแต่ถ้าความทุกข์เราเบาบางลงไปนะไม่ได้มีใครบอกแล้วมันก็เป็นของมันเองนะ พอเราฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันเกิดปัญญาใช่ไหมครับอาจารย์มันจะเข้าใจไปแต่ละเงื่อน มันจะเห็นใช่มันจะเห็นตามลำดับเอง แล้วเราก็จะได้ความรู้ไปในแต่ละเงื่อนใช่ไหม ใช่เราจะเห็นเป็นเงื่อนไปเราจะเห็นตัวเองนั่นแหละไม่ได้เห็นอะไรหรอกการปฏิบัติธรรมคือการเฝ้าดูตัวเองเห็นตัวเองทำทั้งหลายจะสะท้อนให้เราเห็นตัวเอง เห็นตัวเองนี่คือเห็นความผิดพลาดของตัวเองนะไม่ใช่ไปเห็นอะไรนะเมื่อเราเห็นความผิดพลาดตัวเองเราก็จะรู้ว่าโอ้สิ่งนี้เรียกว่ากิเลสเห็นไหมอ๋อนี่เราทำนี่เราเข้าใจผิดนี่เราเห็นผิดตัวนี้มีไหมท่านพูดให้เราฟังเนี่ยให้เราดูเวลาเราฟังธรรมะเนี่ยมันสะท้อนใจเราไงโอ้นี่เราทั้งนั้นเลยเนี่ยคือท่านชี้ให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้นเห็นตัวเองชัดขึ้นเรารับได้ไหมหรือว่าเราหาเหตุผลมาปกป้องตัวเองถ้าเราหาเหตุผลมาปกป้องตัวเองอยู่เราก็ยังไม่ยอมรับความจริงหรอกเห็นไหมมันยังปกป้องตัวเองอยู่ตัวที่หาเหตุผลมาปกป้องตัวเองมันก็คือตัวตนนั่นเองความหวงแหนในตัวตนนั่นเองแต่ถ้าเรายอมรับกับตัวเองได้ด้วยความซื่อตรงเนี่ยมันจะพ้นจากทุกข์ได้สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ยากสำหรับหลายคนนะแต่สำหรับเราเป็นเรื่องง่ายนะเพราะการยอมรับนะต่อความผิดพลาดของตัวเองก็ดีการยอมรับต่อความจริงที่ตัวเองจะต้องเผชิญก็ดีสำหรับเราแล้วมองเป็นเรื่องง่ายมากนะขอโอกาสครับพระอาจารย์มีวิธีละกามราคะอย่างไรครับมันก็มีหลายขั้นนะจะเอาขั้นไหนล่ะราคะเนี่ยกามราคะเนี่ยมันเป็นยางเหนียวแน่นแต่ละคนเด่นไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยโอ้ยเหนียวแน่นมากเลยคิดแต่เรื่องกามอยู่ตลอด24 ชั่วโมง ให้25 ชั่วโมงเลยเกินอีกนะพวกวนแต่เรื่องกามก็มีเหมือนกันบางคนก็ใน24 ชั่วโมงก็มีมาเป็นระยะทุกๆ3 ชั่วโมง แล้วแต่ความเหนียวแน่นของแต่ละคนนะแต่วิธีที่เราทำได้ผลน่ะเราผ่อนอาหารแล้วก็ดูอาหารที่เรากินไปแล้วมันไม่ไฟดับแล้ว ไฟดับตัวเนาะ เราใช้วิธีผ่อนอาหารนะเวลาเราผ่อนอาหารแล้วก็มาสังเกตดูอาหารที่เรากินเข้าไปมันกระตุ้นร่างกายเราไหมอย่างเงี้ยการผ่อนอาหารการปราลบความเพียรนะการเจริญสติตัวนี้จะค่อยๆเกื้อกูลกำลังให้เกิดความตั้งมั่นนะเกิดความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นขึ้นจนเราไปรู้จักสมาธิเมื่อใจของใครไปรู้จักสมาธินะความตั้งมั่นตัวเนี้ยเราจะรู้เลยว่ากามเนี่ยเป็นของหยาบนะเป็นของหลอกลวงเราด้วยสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนี่แหละคนที่มาถึงตรงนี้จะไม่ลืมรสแห่งธรรมถ้าคนที่รู้จักความสงบแล้วทีเนี้ยกามก็จะเบาบางลงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าใจมันจะมาอยู่กับความสงบมันจะสลัดเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสออกไปเรื่อยๆนั่นเองนะ มรณานุสติความตายอาหารปฏิกูลสิ่งเหล่านี้จะเกื้อกูลทั้งหมดอสุภกรรมฐานอย่างเงี้ยเห็นซากศพอย่างเงี้ยเห็นแต่ตัวนี้มันมีรายละเอียดของการเรียนนะไม่ใช่ว่าพูดเอาแต่ชื่ออย่างนี้นะ
ถ้าเกิดว่าเราไปศึกษาแล้วก็ไปวิจัยดูนะวิจัยดูไปกำหนดดูจริงๆอย่างเงี้ยไปศึกษาดูความจริงของร่างกายเราอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆคลี่คลายออกนะใต้ผิวหนังของเราอย่างเงี้ยขี้ตาขี้หูขี้ฟันเสมหะเราจะค่อยๆเห็นเมื่อเราเห็นความจริงของร่างกายเมื่อวิปัสสนาญาณสมบูรณ์ก็จะเห็นความจริงปรากฏขึ้นประจักษ์กับใจตนนะเมื่อความจริงปรากฏขึ้นประจักษ์กับใจตนแล้วก็ไม่ได้ถามหาไม่ได้ถามกันเลยแหละพวกเนี้ยมันจะเป็นเองของมันเลยเอาเท่านี้แหละวันนี้ ครับ เนาะไฟดับแล้วก็ขออนุโมทนากับญาติธรรมเนาะที่เข้ามาร่วมเราฟังอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานด้วยเนาะการให้อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานด้วย การให้ทำย่อมชนะการให้ทั้งปวงวันนี้เห็นว่าสมควรกับเวลาแล้วนะขอให้ญาติธรรมทั้งหลายนะจงเจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ